ในเดือนพฤษภาคมปี 2026 โลกได้เป็นประจักษ์พยานถึงปรากฏการณ์สำคัญเมื่อภูเขาไฟใต้ทะเลในประเทศปาปัวนิวกินีเกิดการปะทุขึ้นพ่นเท่าฐานและหินภูเขาไฟเป็นแพขนาดยักษ์เข้าปิดล้อมแนวชายฝั่งตัดขาดวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่ในพริบตาขณะเดียวกันภายใต้ความโกลาหลนี้คือกลไกทางธรรมชาติที่ให้กำเนิดผืนแผ่นดินใหม่อีกทั้งยังถูกจับตามองโดยนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกในฐานะห้องทดลองทางธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่อาจกุมกุญแจสำคัญสู่การไขความลับของการดำรงชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นในห้วงอวกาศคลิปนี้จะพาทุกคนร่วมเดินทางดำดิ่งลงไปสำรวจปรากฏการณ์นี้และค้นหาความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ใต้เท่าฐานไปพร้อมกันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับข้อเท็จจริงหนึ่งในแวดวงวิทยาศาสตร์และสมุทรศาสตร์ระบุว่ามนุษย์มีแผนที่พื้นผิวดวงจันทร์และดาวอังคารที่มีความละเอียดและแม่นยำยิ่งกว่าแผนที่ก้นสมุทรของโลกเราเสียอีกโดยข้อมูลจากโครงการ Seabed 2030 ระบุว่าพื้นที่ก้นมหาสมุทรทั่วโลกที่ได้รับการทำแผนที่ด้วยระบบโซน่าความละเอียดสูงในปัจจุบันยังมีอยู่เพียงประมาณ 25% เท่านั้นโดยเฉพาะพื้นที่ทะเลบิสมาร์กดินแดนใต้ผืนน้ำตอนเหนือของประเทศปาปัวนิวกินีแห่งนี้คือพรมแดนที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนทางธรณีแปรสันฐานเป็นอย่างมากพื้นทะเลบริเวณนี้มีทั้งรอยแตกและซ้อนทับด้วยรอยเลื่อนมีหน้าผาชันรอยแยกและเขตมุดตัวของเปลือกโลกที่ยังมีพลังความลึกและความมืดมิดทำให้การสำรวจพื้นที่นี้เป็นไปอย่างยากลำบากเมื่อการสำรวจใต้น้ำมีข้อจำกัดเทคโนโลยีระดับอวกาศจึงเข้ามาทำหน้าที่สำคัญในการติดตามเหตุการณ์ปรากฏการณ์ในภูมิภาคนี้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อเครือข่ายดาวเทียมของ NASA ได้แก่ Landsat 9 Sentinel-2 ขององค์การอวกาศยุโรปและ Suomi NPP ที่เริ่มจับสัญญาณความร้อนที่ผิดปกติได้แบบเรียลไทม์เครื่องมือและเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงเหล่านี้สามารถตรวจจับรังสีความร้อนที่แผ่กระจายใต้ผิวน้ำและบันทึกภาพการก่อตัวของแพลตฟอร์มภูเขาไฟหรือแนวภูเขาไฟใต้น้ำที่กำลังถูกดันตัวสูงขึ้นจนเกือบจะโผล่พ้นระดับน้ำทะเลซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่พบเห็นได้ยากเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนเริ่มต้นขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2026 เมื่อภูเขาไฟใต้ทะเลชื่อว่าไททันริชเกิดการปะทุอย่างรุนแรงพลังงานมหาศาลจากใต้เปลือกโลกทำให้น้ำทะเลรอบจุดศูนย์กลางเปลี่ยนสภาพกลายเป็นสีเขียวและฟ้าเทอร์ควอยซ์ตามมาด้วยคลื่นหินภูเขาไฟจำนวนมากที่พัดเข้าปิดล้อมและจนตัดเส้นทางการเดินทางของชาวบ้านในเกาะมานัสออกจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงผลกระทบที่ตามมาเกิดขึ้นเมื่อลาวาเดือดปะทะกับน้ำทะเลเย็นจัดจนเกิดเป็นก้อนหินพัมมิสหรือหินภูเขาไฟที่มีรูพรุนและลอยน้ำได้จำนวนมหาศาลหินเหล่านี้เกาะกลุ่มกันเป็นแพขนาดยักษ์ซึ่งบางผืนก็มีขนาดใหญ่ประมาณ15ตารางกิโลเมตรหรือเปรียบเทียบกับเกาะเสม็ดของประเทศไทยคือใหญ่กว่าเกาะเสม็ดราว3เท่าหรือใหญ่เท่ากับเอาพื้นที่ของสวนจตุจักรมาต่อกันถึง50สวนแพหินขนาดยักษ์ถูกคลื่นลมพัดมาปิดกั้นช่องแคบโลนีอูและพื้นที่ชายฝั่งของหมู่เกาะแอดมิรันติทะเลที่เคยเป็นแหล่งหาปลาหล่อเลี้ยงชีพถูกแปลสภาพกลายเป็นทะเลหินลอยน้ำที่มีความหนาหลายเมตรขัดขวางการสัญจรทางเรืออย่างสิ้นเชิงเหตุการณ์นี้สร้างวิกฤตการณ์และความกังวลต่อชุมชนท้องถิ่นที่ต้องเผชิญกับการขาดแคลนอาหารน้ำดื่มและยารักษาโรคในเวลาต่อมาปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครั้งนี้ได้เชื่อมโยงเข้ากับเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของชนเผ่าไททันซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ประมงและผู้เชี่ยวชาญการเดินเรือในท้องถิ่นพวกเขามีประวัติศาสตร์บอกเล่าที่สืบทอดกันมายาวนานว่าบรรพบุรุษเคยอาศัยอยู่บนเกาะขนาดใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์
ก่อนที่เกาะแห่งนั้นจะถูกภัยพิบัติถล่มทลายจนแผ่นดินทรุดจมลงสู่ใต้บาดาลเหลือทิ้งไว้เพียงแนวปะการังใต้น้ำเรื่องเล่าสืบต่อของชาวไททันได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ด้วยหลักฐานทางโบราณคดีที่แหล่งโบราณคดีซาซีบนเกาะลูนักวิจัยได้ขุดค้นพบใบมีดหินออฟซิเดียนและโบราณวัตถุทำจากสำริดชิ้นแรกสุดของภูมิภาคด้วยหินออฟซิเดียนนั้นคือแก้วภูเขาไฟธรรมชาติที่เกิดจากการเย็นตัวลงอย่างเฉียบพลันของลาวาที่มีซิลิก้าและมีความหนืดสูงทำให้ไม่มีผลึกและมีความคมยิ่งกว่าใบมีดผ่าตัดในปัจจุบันโบราณวัตถุเหล่านี้ถูกฝังกลบอยู่ใต้ชั้นเท่าภูเขาไฟที่หนาถึง5 เมตรเป็นเวลายาวนานกว่า 1,650 ปีการค้นพบนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าวงจรการก่อเกิดและการทำลายล้างของภูเขาไฟในภูมิภาคนี้ได้เกิดขึ้นควบคู่และส่งผลกระทบต่ออารยธรรมมนุษย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามานับพันปีขณะที่พื้นผิวทะเลเต็มไปด้วยเท่าฐานใต้ผืนน้ำลึกลงไปกระบวนการทางธรณีวิทยากำลังทำงานอย่างต่อเนื่องตามหลักการทางวิทยาศาสตร์หากปริมาณลาวาและเท่าฐานสะสมตัวเร็วกว่าอัตราการกัดเซาะของกระแสน้ำยอดของภูเขาไฟจะถูกดันทะลุผิวน้ำขึ้นมาก่อกำเนิดเป็นเกาะใหม่เกาะแห่งนี้จะรอดพ้นจากการถูกคลื่นลมในมหาสมุทรแปซิฟิกกัดเซาะสลายไปในเวลาไม่กี่เดือนได้ก็ต่อเมื่อภูเขาไฟสามารถสร้างลาวาแคปโดมหรือชั้นลาวาแข็งที่พ่นออกมาเคลือบทับเป็นเกราะป้องกันให้แก่ตัวเกาะเอาไว้ได้ทันเวลากระบวนการนี้สามารถเทียบเคียงได้กับกรณีของเกาะเซิร์ชเซย์ในประเทศไอซ์แลนด์ที่ถือกำเนิดขึ้นจากภูเขาไฟใต้ทะเลในลักษณะคล้ายคลึงกันเมื่อปี 1963 โดยเกาะเซิร์ชเซย์ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติโดยองค์การยูเนสโกในปี 2008 เพื่อเป็นพื้นที่สงวนทางวิทยาศาสตร์สำหรับการศึกษาการตั้งรกรากของสิ่งมีชีวิตบทเรียนจากเกาะเซิร์ชเซย์แสดงให้เห็นว่าแม้เกาะจะมีเกราะลาวาหุ้มอย่างแน่นหนาแต่ท้ายที่สุดแผ่นดินใหม่ก็ยังต้องเผชิญกับการทรุดตัวอย่างช้าๆจากน้ำหนักอันมหาศาลของตัวมันเองที่กดทับลงบนเปลือกโลกหากเกาะใหม่ในทะเลบิสมาร์กแห่งนี้สามารถตั้งตัวอยู่รอดได้ก็จะกลายเป็นแผ่นดินที่ปราศจากสิ่งมีชีวิตโดยสมบูรณ์พื้นที่แห่งนี้จะมีข้อบังคับทางนิเวศวิทยาห้ามไม่ให้มนุษย์เข้าไปแทรกแซงหรือตั้งถิ่นฐานโดยเด็ดขาดแผ่นดินที่ว่างเปล่าจะถูกสงวนไว้เป็นห้องทดลองทางธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาการบุกเบิกของสรรพสิ่งและสังเกตการว่าธรรมชาติจะเริ่มสร้างระบบนิเวศขึ้นมาจากความว่างเปล่าได้อย่างไรในมุมมองของชาวเกาะแพหินพัมมิสอาจจะเป็นภัยพิบัติที่ทำลายวิถีชีวิตแต่ว่าในมุมมองของนิเวศวิทยาระดับโลกหินพัมมิสเหล่านี้คือ biological roughing agents หรือยานพาหนะลอยน้ำที่คอยโอบอุ้มและขนส่งสรรพชีวิตให้เดินทางข้ามมหาสมุทรสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกที่สามารถดำรงอยู่บนแผ่นดินลาวาเกิดใหม่หรือหินภูเขาไฟที่มีอุณหภูมิสูงไม่ใช่พืชที่ต้องการแสงแดดแต่เป็นแบคทีเรียกลุ่มเคโมโทรฟิกจุลชีพกลุ่มนี้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการใช้ก๊าซไข่เน่าและกัมมันถันจากภูเขาไฟเป็นแหล่งพลังงานซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนความเข้าใจเดิมเกี่ยวกับการเริ่มต้นของระบบนิเวศใหม่เมื่อแพหินพัมมิสลอยออกสู่ทะเลโครงสร้างที่มีรูพรุนของมันจะกลายเป็นแหล่งหลบภัยที่ปกป้องสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจากผู้ล่าด้านบนของหินที่รับแสงแดดจะถูกยึดครองโดยไซยาโนแบคทีเรียซึ่งช่วยหลั่งสารประสานก้อนหินให้ยึดติดกันแข็งแรงขึ้นขณะที่ด้านล่างซึ่งจมอยู่ใต้น้ำจะเป็นที่อยู่อาศัยของไบรโอซัวเพลียงคอห่านและปะการังขนาดจิ๋วที่เกาะติดไปกับนาวาหินเหล่านี้การเดินทางของแพหินไม่ได้เกิดขึ้นเพียงระยะทางสั้นๆแต่เป็นเส้นทางที่ยาวไกลตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ปะทุของภูเขาไฟโปรเทคเตอร์โซในปี 1962 หินพัมมิสจากเหตุการณ์นั้นได้ล่องลอยไปตามกระแสน้ำแอนตาร์กติกเซอร์คัมโพล่าโดยเดินทางรอบทวีปแอนตาร์กติการะยะทางไกลกว่า 20,000 กิโลเมตรและใช้เวลาลอยอยู่กลางทะเลถึง 3 ปีกว่าที่จะไปเกยตื้นที่ชายฝั่งของเกาะฟรอกแลนด์และในตอนนั้นเองมันก็ได้กระจายสิ่งมีชีวิตไปทั่วซีกโลกใต้นอกจากนี้ในระหว่างการเดินทางอันยาวนานเมื่อแพหินลอยออกสู่กระแสน้ำวนในทะเลเปิดที่ขาดแคลนสารอาหารอย่างหนักหรือที่เรียกว่า Oligotrophic Ocean Giants หินเหล่านี้จะค่อยๆละลายและปลดปล่อยสารอาหารสำคัญ
เช่นซิลิก้าและเหล็กออกมาแร่ธาตุเหล่านี้ทำหน้าที่เสมือนปุ๋ยที่กระตุ้นการเติบโตของแพลงก์ต้นพืชโดยแพลงก์ต้นพืชในมหาสมุทรนั้นถือเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนที่สำคัญของโลกซึ่งสามารถผลิตออกซิเจนสู่ชั้นบรรยากาศได้ถึง50%ของปริมาณออกซิเจนทั้งหมดในระบบนิเวศถือเป็นการคืนความสมบูรณ์และฟื้นฟูห่วงโซ่อาหารของมหาสมุทรสำหรับชีวิตมนุษย์เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความท้าทายในระยะยาวของชาวปาปัวนิวกินีที่ต้องเผชิญกับความแปรปรวนของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นความผันผวนจากปรากฏการณ์เอลนีโญที่เพิ่มความเสี่ยงต่อภัยแล้งไปจนถึงแผ่นดินใต้เท้าที่พร้อมจะปะทุขึ้นได้ตลอดเวลาการดำรงชีวิตบนขอบรอยเลื่อนที่ไร้เสถียรภาพนี้คือบททดสอบสำคัญในการปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับภัยพิบัติทางธรรมชาติหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของนาซาระบุว่าเกาะเกิดใหม่ที่เต็มไปด้วยหินภูเขาไฟก๊าซพิษและปราศจากสิ่งมีชีวิตคือสนามฝึกซ้อมและห้องทดลองแบบจำลองที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเตรียมความพร้อมให้เหล่านักสำรวจอวกาศหรือที่ถูกเรียกขานว่าไอแลนด์นอสการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของหินลาวาและการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากที่อื่นบนโลกจากเกาะแห่งนี้จะเป็นข้อมูลล้ำค่าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจ Artemis 4 ที่จะส่งมนุษย์ไปทำความเข้าใจและสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะต่อไปโดยภารกิจ Artemis 4 คือโครงการสำรวจอวกาศของ NASA ที่มีเป้าหมายหลักในการส่งนักบินอวกาศไปประจำการบนสถานีอวกาศเกตเวย์ในวงโคจรรอบดวงจันทร์พร้อมทั้งลงจอดสำรวจพื้นผิวเพื่อปูทางไปสู่การตั้งถิ่นฐานระยะยาวและการสำรวจดาวอังคารต่อไปในอนาคต